คนประสบความสำเร็จและคนที่มีประสิทธิภาพสูงมักทำสิ่งต่างๆแตกต่างจากคนส่วนใหญ่โดยทั่วไปพวกเขามีนิสัยกระบวนการและระบบการทำงานเฉพาะตัวที่ช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลโดยแม้แต่ในวันอาทิตย์ของพวกเขาก็มักจะแตกต่างจากคนทั่วไปหลังจากการศึกษาบุคคลที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบันเทิงศิลปะหรือการกีฬาผมพบว่าส่วนใหญ่ผู้คนเหล่านั้นมักมีกิจวัตรในวันอาทิตย์ที่ประกอบด้วย5นิสัยหลักๆที่ช่วยให้พวกเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในสัปดาห์ถัดๆไปโดยมักจะใช้เวลาเพียง 30-60 นาทีเท่านั้นแต่ประโยชน์ที่ได้รับถือว่าคุ้มค่ามากเราไปเริ่มที่นิสัยแรกกันเลยนะครับนิสัยที่1คือการตั้งเป้าหมายสิ่งหนึ่งที่คนมีประสิทธิภาพสูงหรือคนประสบความสำเร็จทำในทุกวันอาทิตย์คือการตั้งเป้าหมายใหม่สำหรับสัปดาห์ถัดไปแม้นิสัยนี้จะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีแต่จะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเพราะคนส่วนใหญ่มักจะตั้งเป้าหมายในระยะยาวให้กับตนเองแล้วแต่มักจะล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายนั้นๆเพราะขาดการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอวิธีแก้ไขปัญหานี้คือการแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆเช่นรายไตรมาสรายเดือนรายสัปดาห์และรายวันเพื่อมีจุดตรวจสอบความก้าวหน้าในหลากหลายจุดเพราะปัญหาคือเมื่อมีเพียงเป้าหมายระยะยาวนั้นคุณจะไม่รู้สึกถึงแรงกดดันหรือแรงจูงใจที่จะทำงานหนักในระยะสั้นๆแต่การตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์ 1-3 ข้อในทุกสัปดาห์หรือทุกวันอาทิตย์จะเป็นการสร้างระบบการบรรลุเป้าหมายที่ช่วยให้คุณลงมือทำได้อย่างสม่ำเสมอในระยะสั้นซึ่งจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายในระยะยาวได้นั่นเองดังนั้นในทุกวันอาทิตย์หรือวันหยุดของคุณให้สละเวลาสักนิดหนึ่งเพื่อตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์ 1-3 ข้อที่จะช่วยให้คุณมีความก้าวหน้าเพื่อให้ได้เข้าใกล้เป้าหมายรายเดือนรายไตรมาสและรายปีของคุณได้ง่ายขึ้นแน่นอนว่าเป้าหมายเหล่านั้นจะต้องมีความชัดเจนและเฉพาะเจาะจงเพื่อให้สามารถวัดผลและระบุได้ว่าบรรลุเป้าหมายแล้วหรือไม่นิสัยที่2คือการวางแผนสัปดาห์ข้างหน้านอกจากการตั้งเป้าหมายแล้วคนที่มีประสิทธิภาพสูงยังใช้เวลาในส่วนหนึ่งในการวางแผนสำหรับสัปดาห์ถัดไปเพราะสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวก็สามารถสร้างความชัดเจนและเป็นตัวกำหนดโครงสร้างให้กับการทำงานของคุณได้ไม่ยากเนื่องจากคุณจะรู้แน่ชัดว่าต้องทำอะไรบ้างและเมื่อไหร่การวางแผนล่วงหน้าจะช่วยกำจัดความคลุมเครือที่เป็นปัจจัยสำคัญของการทำงานโดยไร้อุปสรรคและลดการเลื่อนเวลาหรือการผัดผ่อนงานต่างๆนอกจากนี้คุณจะยังสามารถวางแผนเวลาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายรายสัปดาห์ได้อย่างแน่นอนโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบจัดตารางสัปดาห์ต่างๆบนแอปพลิเคชันงานประจำวันและปฏิทินแบบกระดาษไปพร้อมๆกันเพื่อให้ได้มีโอกาสมองเห็นในหลายๆครั้งของแต่ละวันซึ่งช่วยให้ผมมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานในวันนั้นๆผมสังเกตเห็นได้ชัดว่าเมื่อไม่ได้จัดตารางรายวันและรายสัปดาห์ผมมักจะสูญเสียเวลาไปกับภารกิจหรืองานที่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญจริงๆและมักจะประสบปัญหาที่ไม่จำเป็นมากขึ้นและมีแนวโน้มที่ต้องเลื่อนงานหรือผัดผ่อนงานต่างๆมากเกินไปแต่เมื่อมีความชัดเจนว่าต้องทำอะไรและเมื่อไหร่โครงสร้างที่วางไว้จะช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนิสัยที่3การทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมาการทบทวนสิ่งที่ดีและไม่ดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณจะได้รับข้อมูลที่มีค่าซึ่งจะช่วยคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในสัปดาห์ถัดไปแท้จริงแล้วผมพบว่าการทบทวนความคืบหน้าและความสำเร็จเพียงไม่กี่นาทีในทุกๆวันอาทิตย์ช่วยผมประหยัดเวลาและลดความซ้ำซ้อนและพลังงานที่จะใช้ในแต่ละช่วงเวลาได้มากเลยทีเดียวเพราะเมื่อคุณมองย้อนกลับไปในงานที่ผ่านมาและสะท้อนว่าอะไรดีหรืออะไรที่ควรปรับปรุงคุณจะค่อยๆกำจัดจุดบอดที่ทำลายประสิทธิภาพของคุณทีละเล็กทีละน้อยซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาลดรู้สึกความคับข้องใจและลดพลังงานที่จะต้องนำมาใช้ในอนาคตโดยส่วนตัวแล้วผมชอบถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ในช่วงสรุปผลลัพธ์เช่นผมบรรลุเป้าหมายรายสัปดาห์ได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เพราะอะไรจึงไม่ได้ถ้าได้อะไรคือสิ่งที่ดีและสนับสนุนผมกิจกรรมไหนหรือใครบ้างที่ส่งผลต่อความสำเร็จส่วนใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมากิจกรรมหรืองานใดบ้างที่ดูดเวลาและพลังงานมากเกินไปแต่ไม่ก่อให้เกิดผลงานเท่าที่ควร
อะไรบ้างที่ผมควรปรับปรุงเพื่อให้มีประสิทธิภาพและมีสมาธิมากขึ้นนิสัยใดบ้างที่เป็นกุญแจสำคัญต่อความสุขประสิทธิภาพความมุ่งมั่นและพลังงานของผมอะไรคือจุดบอดหรือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงที่ผมควรได้เรียนรู้จากมันการถามคำถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้จะทำให้คุณมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งสำคัญและกิจกรรมที่ดูดเวลาและพลังงานแต่ไม่ก่อให้เกิดผลงานโดยสรุปคือคุณควรจะค้นพบว่าควรทำสิ่งใดมากขึ้นและทำสิ่งใดน้อยลงซึ่งเป็นวิธีเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างแน่นอนดังนั้นทุกวันอาทิตย์ขอให้สละเวลาสักนิดนึงนะครับเพื่อทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมามันจะคุ้มค่ากับเวลาที่ลงทุนไปอย่างแน่นอนนิสัยที่ 4 การเขียนบันทึกประจำวันการเขียนบันทึกประจำวันเป็นเครื่องมือที่มีพลังมากในการสร้างความชัดเจนทางความคิดเพราะมันจะช่วยให้คุณระบายความคิดและแนวคิดต่างๆออกจากหัวลงบนกระดาษเมื่อคุณมีความวิตกกังวลเรื่องต่างๆอยู่ในใจเสียงในหัวเหล่านั้นอาจเข้ามารบกวนจนทำให้คุณขาดสมาธิในแต่ละวันได้แต่การเขียนความคิดเหล่านั้นออกมาจะช่วยให้เสียงในหัวสงบลงทำให้พลังสมองและพื้นที่ในหัวว่างเปล่าและพร้อมสำหรับการคิดเรื่องสำคัญอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหรือการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนอกจากนี้ผมยังชอบเขียนแนวคิดต่างๆที่เกิดขึ้นออกมาด้วยเพื่อระบุขั้นตอนการดำเนินการต่อไปและวางแผนความคิดนั้นให้เป็นระบบหากไอเดียนั้นมีคุณค่าผมก็สามารถวางแผนเวลาดำเนินการในสัปดาห์ถัดไปหรือแม้แต่นำมาตั้งเป็นเป้าหมายประจำสัปดาห์ได้ทันทีดังนั้นผมขอแนะนำให้คุณนั่งลงกับปากกาและสมุดบันทึกอย่างน้อยใช้เวลาประมาณ15นาทีโดยไม่มีสิ่งใดมารบกวนแล้วดูว่าจะมีอะไรแวบเข้ามาในหัวบ้างคุณอาจจะประหลาดใจกับสิ่งที่ได้พบก็ได้ครับนิสัยที่ 5 การอ่านหนังสือการอ่านหนังสือช่วยให้คุณได้เรียนรู้จากบุคคลที่ได้เดินทางมาบนเส้นทางนั้นก่อนหน้าคุณแล้วคุณสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของพวกเขาโดยไม่จำเป็นต้องทำผิดพลาดในสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเองและสามารถสร้างเส้นทางสำหรับทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณได้ด้วยเหตุนี้การอ่านหนังสือจึงทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นและพร้อมที่จะบรรลุเป้าหมายที่ท้าทายต่างๆนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างมาร์ค คิวเบนยืนยันว่าเขาอ่านหนังสือวันละ3 ชั่วโมงบิล เกตส์อ่านหนังสืออย่างน้อย1 ชั่วโมงเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรก่อนนอนและคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันไปกับการอ่านหนังสือสำหรับตัวผมเองการอ่านหนังสือเสริมสร้างตัวเองและหนังสือธุรกิจนั้นเป็นเหตุผลสำคัญเพราะหากปราศจากหนังสือเหล่านั้นผมคงไม่รู้เลยว่าวันนี้ตนเองจะอยู่ในสถานะใดวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่าอ่านหนังสือวันละ500 หน้านั่นคือวิธีที่ให้ความรู้ทำงานมันสะสมขึ้นเหมือนดอกเบี้ยทบต้นซึ่งทุกคนสามารถทำได้แต่ผมรับประกันว่ามีเพียงไม่กี่คนที่จะทำได้จริงเนื่องจากการอ่านมีพลังมากเช่นนี้ผมจึงแนะนำให้คุณอ่านหนังสือทุกวันแต่ในโลกแห่งความวุ่นวายของชีวิตประจำวันบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ดังนั้นจงสละเวลาบางช่วงในวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่คุณมีภารกิจน้อยกว่าวันทำงานมาใช้สำหรับการอ่านหนังสือนะครับทั้งหมดทั้ง5นิสัยนี้อยากให้ทุกคนเริ่มลงมือทำเลยนะครับเพราะหากคุณต้องการมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จมากขึ้นผมขอแนะนำอย่างยิ่งให้คุณนำ5นิสัยเหล่านี้ไปปฏิบัติได้ในวันอาทิตย์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิว วีระชัยและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์วันนี้สวัสดีครับ